สัญญาณไอกรนมีน้ำมูกและอาเจียนจริงไหมครับจริงเหมือนกันครับไอกรนมันมี3ระยะนะครับระยะแรกเนี่ยจะเป็นเหมือนไข้หวัดเลยคือไข้ต่ำไอยังไม่เยอะนะครับมีน้ำมูกงั้นช่วงนี้ถ้าคนไข้มาหาหมอเนี่ยหมอแยกยากมากเลยว่าเป็นโรคอะไรกันแน่ส่วนใหญ่จะคิดว่าเป็นไข้หวัดเพราะไอกรนมันเจอน้อยกว่าไข้หวัดหลังจากนั้นเนี่ยคนที่เป็นไอกรนเนี่ยไข้ก็จะหายนะแต่ว่าจะไอเยอะบางคนไอเยอะมากไอแรงจนอาเจียนงั้นเนี่ยไอจนอาเจียนเนี่ยก็เป็นสัญญาณหนึ่งซึ่งทำให้คุณหมอคิดถึงโรคไอกรนมากขึ้นน้ำมูกจะไม่ค่อยมีแล้วครับแห้งแล้วครับจะเป็นไอเด่นเลยครับแต่สรุปแล้วสัญญาณไอกรนที่แชร์กันนี้เป็นยังไงครับแชร์ต่อได้ครับจริงนะแต่ว่าอาการแต่ละอย่างยกมาทีละข้อครับมันอาจจะเป็นโรคอื่นด้วยก็ได้มันสังเกตอาการเพื่อรู้โรคเร็วและรักษาอย่างตรงจุดนะครับ